สวัสดีค่ะตามที่ได้บอกกันไว้เนอะว่าวันนี้จะพาไปรีวิวโฟโต้บุ๊กเป็นตัวบ้าน XSCAPE นะคะในโปรเจกต์ Landscape นี่น้องหมีน่ารักอันนี้นี่เองนะคะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะไปเลยที่ได้มาจะมีโฟโต้บุ๊กนะคะแล้วก็ซองของแถมโปสเตอร์ขนาด A2 นะคะจำนวน2ภาพน่ารักมากๆเลยอันนี้เป็นพัดจงอิน1 อันนะคะมีหูหมีด้วยสติกเกอร์นี่เป็นสติกเกอร์หูหมีค่ะก็สามารถปัดตามรอยหูนี้เพื่อที่จะมาก็จะแตะแล้วก็มาแปะแบบนี้เนาะอย่างต่อไปเป็นสติกเกอร์1 แผ่นนะคะแล้วก็สแตนดี้เป็นอีกทำหน้าเบอร์1 อันตามมาด้วยสติกเกอร์การันตีค่ะน่ารักมากและใส่จำนวน3 แผ่นนะคะน่ารักคนละ105 ใบและ DVD 1 แผ่นค่ะโฟโต้การ์ดมีทั้งหมดด้วยกัน2 ซองนะคะเรามาเริ่มดูกันเลย1 2 3 4 จากซองที่2กันเลยนะคะซองนี้เหมือนจะเป็นรูปแบบยิ้มค่อนข้างเยอะน่ารักไม่โฟกัสแสงมันเข้าอ่ะพยายามจะแบบไม่ให้มันเข้าน่ารักเนาะน่ารักทุกอันเลยอ่ะโอเคของบ้านนี้เขาจัดเต็มจริงๆนะคะเยอะมากยังไม่หมดตัวนี้จะเป็นมินิโฟโต้บุ๊กค่ะ number 02 XSCAPE หน้าปกเป็นรูปจงอินมีหูหมีด้วยน่ารักมากๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะเดี๋ยวไล่จากข้างหลังมาเนาะดูไปแบบเร็วแล้วกันเมื่อกี้รูปอ้อนพี่ซูโหนี่ชอบมากเลยตอนออกมาแรกๆมีแบบหวีดมากน้องแบบหมีมากน่ารักด้วยแหละมันมีมือเดียวแล้วก็อยากให้ดูกันแค่แบบคร่าวๆก็พอเนาะโอเคเส้นดินจะได้ไม่เสียใจเฮ้ยเมื่อกี้มีพิตตี้บอยด้วยน่ารักมากเลยโอเคไปเร็วแล้วนะคะตัวโฟโต้บุ๊กหน้าปกเป็นแบบนี้สันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะเขียนว่าLandscapeโอเคก็จบลงไปแล้วนะคะด้วยความไม่พร้อมไม่เอื้อมหน่วยหลายๆอย่างมันก็เลยแบบทำให้ถ่ายไม่ค่อยสะดวกอะเนาะแต่ก็ให้ดูกันเหมือนว่าเป็นเบื้องต้นคร่าวๆละกันถ้าคนไหนสนใจจริงๆก็คืออยากให้อุดหนุนให้ไปซื้อนะคะนี่เป็นตัว XSCAPE นั่นเองนะคะอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะน่ารักมากเลยโฟโต้บุ๊กของบ้านนี้บอกเลยว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเยอะมากจริงๆของแถมเขามาเหมือนแบบครบทุกอย่างเลยอะสติกเกอร์การรังสีการ์ดใสการ์ดมีโพลารอยด์ให้อีกต่างหากแล้วก็ยังมีมินิโฟโต้บุ๊กรวมทั้งตัวโฟโต้บุ๊กแบบบางๆเหมือนตัวแผ่นพับไหมอะหรือมันเป็นหนังสือเล่มเล็กๆส่วนไอตัวของ DVD อันเนี้ยต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าเมย์ยังไม่ได้ดูเลยเมย์เพิ่งได้ของอันนี้มาเมื่อวานนี้นะคะก็คือยังไม่ได้ดูก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงอะไรบ้างเนาะก็ใครสนใจก็ต้องไปซื้อกันเอาเองนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ